ตอนนี้หลวงตาเดินถึงพักใจแล้วนะคะ
แจ้งใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วยเดี๋ยวที่ป้อมมีอีก แมสเข้าหัวมา ใส่แมสด้วยนะครับยกน้ำขึ้นด้วยนะครับใส่แมสด้วย ยกน้ำขึ้นเลยครับโอ้ยยายเกียร์เด้อบอยายว่ายังเฮือเตรียมแมสไปเฮือหมูเนี่ยหมูกู้ภัยเนี่ยเพราะว่าเขาต้องไปเอาตีบโตคำเด้อ
ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยค่ะอยู่ด้านหลังเลยยกน้ำแม็กงานอยู่ตรงนี้ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นเลยปิดแมสด้วยยาย ครับ